สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรถไถไทยแลนด์นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอยู่กับ M9540 นะครับวันนี้เป็นงานปั่นนะครับอันนี้ก็ปั่นใกล้เสร็จแล้วนะครับอันนี้อยู่ใกล้มากไม่ได้นะครับอันตรายนะครับโดนไปแล้วนะครับอันนี้ก็เหลืออีกไม่กี่รอยก็เสร็จแล้วนะครับพอเสร็จแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเจ้าของไร่ก็รอให้แห้งนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะจุดหรือจะหมกนะครับนู้นแปลงนู้นเราก็มาปั่นไว้นะครับอันนั้นก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บงานแล้วนะครับ
รงไหนสับรถหนาๆก็จะเครื่องหน่อยนะครับพอปั่นเรียบร้อยก็จะออกมารูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับกับรถที่ปั่นเรียบร้อยนะครับ งานปั่นอันนี้ก็ดูเจ้าของไร่นะครับถ้าจุดก็คงต้องการทางไฟนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามช่องรถไถไทยแลนด์ด้วยนะครับเราจะมีคลิปใหม่ๆนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันทุกวันนะครับไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับลาไปก่อนบ๊ายบาย